มันสปอยได้ไหม พูดไม่ได้อ่ะ ต้องรอดู Hello everyone, we have a very special guest today, Top Tap and Min. Would you both like to introduce yourself? Hi everyone, my name is Top Tap Jokin and มิลลีธนากรนะครับ we are from Payback the Series. ครับ Thank you so much for being here with us today. So let's talk about a little bit about your partnership. Do you remember when you first met each other? Like, what were your impressions on each other? พอดีคำถามเมื่อกี้ใช่ค่ะยังจำครั้งแรกที่เจอกันได้ไหมคะมีแบบว่าความประทับใจอะไรต่อกันบ้างใช่ค่ะ ผมครับผมก็การที่เจอพี่มินครั้งแรกประทับใจก็คือพี่มินเหมือนซันมาก พี่มินเหมือนซันมากนะครับ แล้วก็พี่มินเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็หล่อมากครับนี่คือครั้งแรกแล้วก็พอคุยด้วยก็รู้สึกสบายใจครับ Yeah, so for คุณ Top Tap นะคะ so the first time his first impression is พี่มิน or พี่มิน look really like Sun and he's very handsome that's the first impression. Yep, definitely agree with that. How about Min? ก็ครั้งแรกที่ได้เจอท็อปก็เจอกันในการแคสติ้งเลยนะผมก็ ตอนแรกก็รู้สึกเขินๆเกรงๆนิดนึงเพราะว่าแบบยังไม่เคยรู้จักกันเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ลองคุยกันวันนั้นแหละเช้าตอนนั้นแหละได้คุยกันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องคนนี้เฟรนลี่แล้วก็แบบเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอคุยไปคุยมาก็ได้รู้ว่าเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันอีก ใช่ บ้านใกล้กันอีกแล้วก็ท็อปก็เป็นน้องของเพื่อนผมอีก ใช่ ก็แบบโอ้ โล โล ก กมันกลมมากอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าแบบโลกมันกลมมากใช่ครับ ดีค่ะso for คุณมินนะคะ so the first time that I met คุณ Top it's during the casting and at that time I was a bit shy because we haven't met each other before but after we talk คุณ Top is very friendly and I found out that he come from Chiang Mai just like me and I also found out that his younger brother younger sister เป็นน้องชายหรือน้องสาวนะคะเป็น น้องชาย น้อง เพื่อนพี่มินเนี่ย Brother. ค่ะso his younger brother is also a friend of Pimin so it was a very small world to me Oh, that's interesting. If you had to describe each other in 3 words, what would it be? ถ้าต้องอธิบายกันและกันด้วย3 คำจะใช้คำว่าอะไรบ้างคะ 3 พยางค์เหรอครับ สามคำนะคะ3 ค สามคำของผมก็เป็นคนน่ารักครับหล่อแล้วก็มีเสน่ห์มี3 คำช้ำไม่สุด ก็ครั้งแรกที่เจอกันเลยก็คือน่ารักขี้เกรงใจ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ อื้อหือ ำดีค่ะYeah, so for คุณ Top Tap the 3 words would be cute very handsome and also very charming and for คุณมิน the 3 words would be very cute very considerate and also very caring I'm sure the fans would agree with that too. So let's talk about your series, Payback. What attracted you to Payback? Like, was it the story? Like, what was it that attracted you and you decided on doing this series? ก็เกี่ยวกับซีรีส์เนาะนะคะอยากรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้สนใจในซีรีส์นี้ใช่ค่ะเป็นแบบว่าสตอรี่หรือว่าเป็นสิ่งไหนที่ทำให้อยากเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ สำหรับผมคิดว่าเป็นตัวละครครับ ตัวละครซันเขามีหลายมุมหลายมิติ แล้วก็ชีวิตของเขาน่าสนใจสตอรี่ในมุมของเขาแล้วก็การแสดงออกในแต่ละช่วงเวลาของสตอรี่ของเขาน่าสนใจครับผม ดีค่ะ
So for Kun Min, I am interested because of the mainly the character because the character has many layers and his life is also very interesting. His story is also very interesting. It is also the development of the character that is very interesting too. ก็ดู And แบบเป็น very คนสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ค่ะ he kind of like he looked like a person who will fight for his life. and he's very strong. He's had a very tragic life, so he's worked really hard. So yes. How about Top? ก็คือสิ่งที่ดึงดูดของการที่ผมมาแคสก็คือหนึ่งแล้วตัวละคร ซึ่งมันเป็นตัวละครที่เหมือนจะเล่นง่ายมาก แต่พอเราได้ลองจับลองถือเครื่องมือของเขา ผมรู้สึกว่ามันเป็นการถ่ายทอดที่ยากมาก เป็นตัวละครนี้ แล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันท้าทายเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไป ผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดึงดูดมากๆอยากเหมือนทำให้ผมอยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก แล้วพอยิ่งเจอพี่มินเนี้ยเราก็ยิ่งเหมือนแบบมีความสุขในระหว่างทางเดินนะครับมันก็เลยแบบรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกดึงดูด Yeah. And for Kun Top Tap, it is also the character. The character is actually, at first it seemed like a very easy character to play, but actually when I played, it's actually very hard to express and to show the perspective of the character. And I am a person who like to challenge myself, so that's why the series is very attractive to me because I would like to improve myself. And another part is that I met Kun Min, which make the series very happy and interesting for me too. And I think you've really showed that in your character and your acting. It's like it's very obvious that you've put an effort into getting to know your character, and you've done so well, both of you. นะคะก็ได้เห็นว่าทั้งคู่ได้แบบว่าใช่ค่ะทำอย่างเต็มที่ในหน้าที่ในตัว2คาแรคเตอร์นี้ด้วยใช่ค่ะ Thank you And also, since Payback is a Korean manhwa, did you guys get to read the manhwa before you filmed, or was it just the script that you read? เนื่องจากว่า Payback Series เป็นมาจากตัวคอมิกของเกาหลีใช่ไหมคะได้มีการแบบว่าอ่านตัวคอมิกมาก่อนไหมคะหรือว่าอ่านแค่แบบว่าสคริปต์อย่างเดียว ใช่ครับตัวสำหรับผมเนี่ยอ่านซ้ำหลายรอบมาน่าจะ5 รอบ 6 รอบได้มั้งครับแบบจบแล้วก็อ่านซ้ำจบแล้วก็อ่านซ้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องศึกษาพวกคาแรคเตอร์เรื่องการสื่อสารของพวกใบหน้าของตัวยูฮันด้วย ก็คือตัวละครในนั้นนะครับเขาชื่อยูฮันแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นของเราเป็นเวอร์ชั่นซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นคุณซันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นมันมาจะเป็นยูฮันเราก็ต้องศึกษาว่าเขาจะทำได้ยังไงอย่างเช่นมีอย่างในคลาสเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับคลาสเวิร์กช็อป acting คุณครูเขาก็จะให้เลือกหน้ามาหน้าของยูฮันนะครับให้เลือกมาแล้วก็ลองทำหน้าแบบนั้นดูว่าหน้าเขาหน้าออริจินอลเขาเป็นยังไงแล้วสามารถแบบเอามาปรับใช้กับของตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบฝึกหัดหนึ่งที่ที่ผมได้รับการบ้านมาให้ทำใช่ค่ะ so for Kun Min I actually read it many times maybe like 5 to 6 times because I had to study the character very well especially the facial expressions how like in the comic the name of the character is Yuhan but in Thai the name is Sun and I have to see how he react how he show the facial expressions especially during the workshop we also have to choose the facial appearance and then after that try to adapt it into my own way. Very ก็ interesting. สำหรับผมนะครับก็คืออ่านครับผมอ่านก่อนไปแคส1 รอบแล้วก็อ่านเรื่อยๆในระหว่างที่ถ่ายทำด้วยครับก็คือเพราะว่าด้วยความที่ตัวละครเจเขาโผล่มาน้อยมากการที่ผมจะทำกันบ้านกับตัวละครเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ
แต่แต่ละครั้งที่เขาโผล่มามันจะเป็นฉากสำคัญหรือว่าสถานการณ์ที่สำคัญมากนะครับเราก็จะได้เห็นการกระทำของเขาแล้วก็การตัดสินใจของเขาในตรงนั้น แต่ว่าเรื่องความคิดหรือความรู้สึกเนี่ยเราก็ต้องหาจุดที่เป็น motivation ของเขาว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจทำแบบนี้ แล้วสิ่งที่ยากมากๆก็คือรอยยิ้มของพี่เจนี่แหละครับมันยากมากๆซึ่งเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วย emotional มากๆถึงแม้อาจจะดูหล่อแต่ว่ามันต้องมี motivation ตรงนั้นด้วยใช่ครับก็เลยอ่านเยอะมากก่อนที่จะทั้งถ่ายทำหรือว่าทุกๆอย่างเลยใช่ครับใช่ So for คุณ Top Tap so I read it once before the casting and I also read it many times during the shooting because Jay is the character that rarely appear in the comic so it is very hard for me to do the assignment but most of the time when Jay he appear in a very important situation so I have to study how he make this decision and I also have to find his motivation why he react and then the last one the most difficult thing is smiling like the character I need to find his motivation like how to smile like him not just to be handsome but also to find his deep motivation for Oh, that's very interesting. That's a good point, actually. And I honestly think you've done so well in actually justifying the character because I feel like Jay is very like dark character, but he also has a lot of layers inside, and you've portrayed that really well. ใช่ค่ะก็ใช่ค่ะส่วนตัวคิดว่าทำออกมาได้ดีมากเลยเพราะว่าสำหรับคุณนาชิตาแล้วก็คือเจนเนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่ดูแบบจริงๆดาร์กมากแต่ว่าก็มีความแบบว่าน่ารักอยู่แล้วก็คิดว่าคุณท็อปแท็บทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ Did you have any special workshops that you did to play these characters, like the knife scene that you've done for the audition, that Sun did for the audition? Yes, was that did you learn that, or was that something that you already could do? มีเวิร์กช็อปหรือว่าต้องมีการซ้อมอะไรไหมคะก่อนที่แบบว่าจะมาเข้าซีนหรือว่าตอนช่วงที่แบบว่าตอนช่วงที่ออดิชั่นใช่ค่ะมีการแบบว่าต้องซ้อมมาก่อนไหมคะหรือว่าทำได้เลยใช่ค่ะ ที่เป็นของมีดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ของค่ะ อ๋อ ก็ซีนนั้นเราก็มีการเวิร์กช็อปกับผู้กำกับมาก่อนครับว่าเราจะเอาท่าไหน ก็ตอนแรกอ่ะคือผมฝึกได้รับโจทย์มาว่าให้ไปฝึกควงมีดก็คือเราฝึกไปประมาณ1 เดือนครับ ก็ได้หลายท่ามาจาก YouTube แล้วก็ฝึกเองเลยครับ แล้วก็ถ่ายคลิปส่งทีม เสร็จแล้ววันไฟนอลเนี่ย เราก็ได้คุยกับผู้กำกับว่า เราได้เอาไปโชว์ดีกว่า เอาไปโชว์ให้ผู้กำกับดูว่า เรามีท่านี้นะ เรามีท่านี้ผู้กำกับอยากได้ท่าไหนจะแบบอยู่ในกล้องแล้วจะดูเท่อะไรเงี้ย เราก็ไปฝึกท่านั้นมา แล้วก็เอาไปปรับใช้กับในซีนด้วยครับ So for the knife scene, we had been practicing for like a month, and I look at YouTube, so I got many posts from the YouTube, and I decided to show the director like all the posts so that he could help me choose, and then I can use that post to adapt it with the series. Wow, it was a really good choice. I think the fans absolutely loved that scene so much. แต่ค่ะก็คิดว่าแฟนๆชอบซีนนี้มากๆใช่ค่ะ ขอบคุณครับ ผมก็ชอบครับ thank you Well done for that. Was there a scene that was especially like hard to film, or do you remember like struggling to film a particular scene? มีซีนไหนที่แบบว่ายากมากไหมคะในช่วงที่ถ่ายทำนะคะที่รู้สึกว่ายากมาก สำหรับผม มันจะปล่อยได้ไหม Is it an emotional scene or is it action scene? เป็น มีฉากไหนไหมระหว่างฉากแอคชั่นหรือว่าฉากที่ต้องใช้ความรู้สึกเยอะๆหรือฉากที่เราต้องจมกับความรู้สึกตรงนั้นอะไรเงี้ยมีไหม จริงๆ พวก emotional สำหรับผมอ่ะ ไม่ค่อยยากครับ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้าง emotional อยู่แล้ว
เป็นคนที่รู้สึกกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ง่าย ก็คือจะซึมซับบรรยากาศ คนรอบตัวได้ง่าย อย่างเช่น สมมติคนข้างๆแฮปปี้เราก็จะแฮปปี้สมมติคนที่อยู่ข้างๆรู้สึกเศร้าหรือหงุดหงิดเราก็จะรับสิ่งนั้นมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเรื่องอิโมชัน a ลอะสำหรับผมอาจจะยังแต่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแอคชั่นมากกว่า อย่างเช่นมันจะถ้าเล่ามันสปอยเลยอ่ะ ผมเดี๋ยวเอาเข้าฉากประมาณแบบ มันมีในนั้นละกันมีในเทรลเลอร์ Okay. ที่พูดว่าพวกมึงปล่อยเขาไปได้แล้ว กูมาแล้วพวกมึงปล่อยเขาไปได้แล้วอะไรเงี้ย กูมาแล้ว พวกมึงปล่อยเขาไปได้แล้ว ซีนนั้นนะจะเป็นซีนที่เป็นซีนบู๊ครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะมันต้องใช้คิวบู๊อะไรเงี้ยครับจำคิวอะไรเงี้ยครับ Yeah. So for Kun Min, so for me the emotional scene is not very hard because I am a person who can kind of like get the vibe from other people, but the action scene is more difficult for me. But if I say it, I am going to spoil the series. So we will see in the series, but it is in the trailer, like the scene that I said something like you have to let him go. That is one of the action scene that I have to remember a lot of fighting choreography. Interesting. I will look forward for that scene then. Let's talk about behind the scenes, since fans always love hearing behind the scenes. Was there a funny moment or a memorable moment for both of you that you cannot forget while we were filming? มี behind the scenes นะคะที่แบบว่าเป็นซีนที่น่าจดจำหรือว่าจะเป็นแบบว่าตลกขำขันหลังตอนช่วงถ่ายทำกันไหมนะคะเป็น behind the scene ผมก็แล้วกันผมซีนเป็นซีนอันนี้ไม่อยากสปอยเหมือนกัน แต่ว่าบอกแค่ว่าเป็นซีนบนรถบัสครับ เป็นซีนบนรถบัสที่พูดไม่ได้อ่ะ Oh. ต้องบอกว่าเป็นซีนที่ energy มันเยอะมาก energy ไม่ใช่ energy แค่ แค่เราสอง แส ค ด น งครับ ใช่ครับ ทั้งรถทั้งคัน energy ทุกคนอยู่ในรถนั้นอะส่งมาทั้งหมด ใช่ครับ ก็คือเหมือนแบบทีมเวิร์กมากๆ แต่ว่าอยากให้รอดูจริงๆว่ามัน special for me มากครับ So for Kun Min, there was one scene, but I don't want to spoil it. So, but it is the scene on the bus, but I cannot really say a lot about it. But we have to use like a lot of energy, not just like the two of us, but also the people on the bus. We have to send out like all our energy. So it actually my special scene. It is very special for me because it really show our teamwork. So. I hope that everyone is looking forward to it. Now I'm definitely looking forward to it. เหมือนภาษานักแสดงเขาจะว่าแบบmagic moment อะไรอย่างนี้หรือเปล่า It is going to be a magic moment. I'm sure it'll be, and I'm now looking forward to that scene now. Every episode I'll be looking for a bus scene. So have you ever found yourself that you've taken your character back home, or do you normally just once the camera cuts you leave your character, or have you ever felt like, oh, I'm acting like Sun or I'm acting like Day outside of the set? เคยมีช่วงไหนที่รู้สึกแบบว่าหลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วแบบว่ายังเป็นคาแรคเตอร์นั้นหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จไหมนะคะเหมือนแบบว่าอินกับบทมากนะคะไม่ยังแบบถอดคาแรคเตอร์ออกมาไม่ได้ใช่ค่ะติดกลับบ้านไปด้วย ติดกลับบ้านมา ถ้าของผมจะไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าด้วยความที่คาแรคเตอร์ของเจเขาห่างกับผมมาก ในเวลาที่ผมอินไปกับเขาครับผมจะกำหนดให้ตัวเองว่าเป็นคาแรคเตอร์50แล้วก็สติตัวเอง50เพราะว่าถ้าเรายอมให้ตัวละครคืนเราไป 100% นะครับเราจะไม่สามารถกลับมาได้เลย แล้วก็เราไม่สามารถเป็นเขาได้ 100% เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเล่นไปแล้วมีสติครับก็คือเราจะยังสามารถรู้ได้ว่าบล็อกกิ้งนี้เรากำลังจะเดินไปเพราะอะไรหรือว่า
คำพูดต่อไปที่เราจะพูดอ่ะมันผ่านการคิดอะไรมาครับ ใช่ มันจะมีสติอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถามว่ามีไหมอาจจะเป็นมีแค่พฤติกรรมล้วงกระเป๋าครับ เพราะว่าตัวละครเจเป็นตัวละครที่โผล่มาต้องเท่มาก ผมติดการล้วงกระเป๋ากลับมาเนี่ยแหละครับ อาจจะติดเป็นพฤติกรรมเนาะไม่ได้ติดเป็นแบบคาแรคเตอร์ ตอนนี้ก็ยังล้วงกระเป๋าอยู่นี่ครับ อ่า So for Kun Top Tap, I don't usually bring back the character back home because the character is very like far from me. And for me personally, I always be like the character 50% and still be myself 50% because if I cannot be 100% like the character, and if I can still be myself 50%, I know what to do after. The only thing that I pick up from the character is when I put my hand into the pocket because Jay has to be very cool all the time, and that's the behavior that I pick up from the character. That's a very cute thing to pick up. What about Min? for me ของผมเนี่ยไม่ได้เชิงว่าติดคาแรคเตอร์ออกมาจากนอกซีนนะครับ แต่ว่ามันเหมือนแค่เราพก energy ของซันเขาออกมามากกว่าระหว่างที่ถ่ายทำอยู่อะครับ เวลาเรากลับมาบ้านหรือว่าออกมานอกกองอะไรเงี้ยเราก็จะยังมันยังมีมวลของความเป็นซันอยู่ ซึ่งมันจะออกมาทางสายตาบ้าง มันจะออกมาทางคำพูดบ้างอะไรเงี้ยครับ ที่แบบอย่างเช่นสมมุติเราไม่ใช่คนพูดแบบห้วนๆเหมือนในซีรีส์เหมือนแบบนักเลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ แต่ว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบคนรอบตัวบอกว่าเฮ้ยพูดห้วนขึ้น พูดเสียงแบบแข็งขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบสายตาแบบมีเปลี่ยนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนที่เวลาที่เราอยู่กับซันตัวซัน เพราะว่าตัวผมเองอะมีทุกคิวแล้วก็ทุกซีน ซึ่งเราเหมือนอยู่กับเขาเป็นระยะเวลา2 เดือนไงครับ แต่ก็พยายามที่จะมีสติกับตัวเองอยู่ So for Kun Min, I wouldn't say I actually like bring the whole character back home, but I can still feel the energy of Sun when I go back home. For example, sometimes like the way I see people, like the eye contact change, the way I speak change a bit. It's just like Sun because I have a lot of scenes that I have to shoot, and it has been 2 months that I am with these characters. So sometimes I just bring back like some of the behavior, but not the whole character. Yes. Especially I think the way you have eye contact with other people is very different to you, especially. I feel like you're very bubbly compared to Sun. ก็คิดว่าเวลาแบบว่าการมองสายตาของคุณมินปกติแล้วก็คือแบบว่าแตกต่างมากแบบว่าถ้าเป็นคุณมินจะแบบว่าสายตาจะแบบเป็นประกายใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับคุณซันก็จะแบบว่าดูนิดนึงใช่ค่ะ ตอนนี้ตอนเนี้ยก็แบบเขาเรียกอะไร แยกออกมาได้ 100% แล้วฮะก็คือกลับมาเป็นมิลลี 100% แล้ว But right now I can totally 100% separate the character from myself. So right now I am. You can see that definitely. Since you've finished filming Payback, have you thought about your future projects? Have you thought about working together again? เนื่องจากว่าPayback Series ได้ถ่ายทำจบไปแล้วใช่ไหมคะมีแบบว่าคิดถึงโปรเจกต์ในอนาคตที่จะทำงานร่วมกันมีบ้างไหมคะ ถ้าคิดถึงโปรเจกต์ร่วมกันก็มีครับ แต่ว่าต้องรอติดตามดูว่าพวกเราจะทำเป็นแบบว่าแนวไหน เพราะเรื่องนี้เป็นทั้งดราม่าทั้งโรแมนติกด้วย แล้วก็มีเสริมคอมเมดี้เข้าไปด้วย มันค่อนข้างที่จะกลมกล่อมมากกว่าใช่ครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าอยากจะลองเปลี่ยนบทบาทเป็นแบบว่าอาจจะเปลี่ยนจากหนุ่มธุรกิจเป็นแบบนักศึกษาให้มันดูกับเข้ากับวัยเราหน่อยเพราะเรายังเด็กนะครับ วัย30 ใช่ไม่ใช่ ก็อยาก
ได้บทที่แบบท้าทายเหมือนกันเนาะ อืม ที่แบบครั้งหน้าเอาเป็นแบบธีมเอเลี่ยนดีไหมอวกาศ มีใคร อืม คอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้เป็นฟิวไหนๆลอง Comment down below, guys. What do you โรเลยครับโรเลย ขอยิ่งแตกยิ่งดีนะทุกคน comment down what you guys want them to work, what genre you want them to work on next time? So we actually have the project where we will have to see what kind of genre we are going to do. But yeah, we would like to do something like challenging, like Alien, sci-fi. That would be very interesting. I don't think we've ever had a series like that in BL, so that would be very interesting. So, since there's a lot of international interfans who are learning Thai because of the series, do you have any phrases or words that you'd like your fans to learn? เนื่องจากว่ามี international fan ที่แบบว่าดูซีรีส์เยอะมาก แล้วก็เขากำลังเรียนภาษาไทยกันอยู่ มีคำหรือว่าประโยคไหนที่อยากสอนแฟนๆไหมคะ อ๋อ นาย2 บาท Nice song, but นาย2 บาท I think we already learned that from the series. another one อืม อืม ถ้าสำหรับอยากสอนภาษา เอาแบบคำฮิตช่วงนี้ไหมครับ คำฮิต Would you like a very popular Yeah, it can be Gen Z, very teenage, yes, very teenager word. Yes. วัยรุ่นได้ค่ะ อู้หู อ๋อได้ครับ ท็อปคิด อ่ะนะฮะเอาเครื่องปรุงมาให้ ได้ โอ้โหนะครับคำที่เป็นวัยรุ่นและใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ คือคำว่าเลิศเลยล่ะนะครับคำนี้อยากให้ใช้กันนะครับเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะนะครับ เลิศเลยล่ะ เลิศเลยล่ะ อ๋อใช่ครับใช่ Before we finish this off, would you like to give a message to your fans? ก็ก่อนจะจบมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคะ นะครับผมเองนะครับก็ขอบคุณ international fan ทุกคนนะครับที่เป็นคนที่ซัพพอร์ตเราจากแบบว่าต่างทั่วทุกมุมโลกเนี้ยพวกเราขอบคุณจริงๆนะครับ การที่ผมได้เห็นความคิดเห็นจากพวกคุณหรือว่าเราได้เห็นกำลังใจจากพวกคุณทุกคนนะครับ ผมดีใจแทนทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็เราก็เองก็ชื่นใจเหมือนกันว่าการถ่ายทอดของพวกเราเนี่ยมันส่งถึงใจคนดูจริงๆ แล้วก็คือซีรีส์นี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ชมอย่างทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็สปอร์ตพวกเราแล้วก็รักพวกเราไปนานๆนะครับครับพวกเราก็จะรักทุกคนเหมือนกันครับ ขอบคุณ So I would like to thank all the international fans from all around the world that they have been supporting us. And every time that I see all of your opinions, I feel very glad for myself and also for the teams. It's like our effort really reach you all, and this series wouldn't be like very successful without all of our fans. So I would like to say thank you very much, and please support us after this too. Thank you so much. Thank you so much. And honestly, you guys have worked so hard, and I believe that there's going to be a lot more fans coming in now after all the episodes are out. And congratulations on your series. I think it's so perfect. And all the best for your next project as well. ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับใช่ค่ะสำหรับขอบคุณมากเนาะนะคะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะมีแฟนๆเข้ามาดูกันเยอะแยะเลยแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับโปรเจกต์ถัดไปด้วยเนาะนะคะขอบคุณมาก Thank you so much Thank you. ขอบคุณค่ะ Thank you so much สุข Thank you so much. Bye. Thank you. ขอบคุณค่ะ Before we go, could you please do a post for the thumbnail? Sherry น่ารักมากเลย Thank you Thank you. โอ้โยไทยแอคเซนต์สมบูรณ์นะครับ ขอบคุณค่ะ โอ้